สวัสดีครับนี่คือรายการออคัสสตอรี่เรื่องเล่าเขย่าวขวัญซีซั่น2เรามาพบกันประจำทุกสัปดาห์นะครับอย่าลืมถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งสำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้ออคัสสตอรี่ซีซั่น2ขอนำเสนอเป็น EP ที่87โดนของเราไม่สามารถจะมีวันดีๆได้ทุกวันแต่เราสามารถอยู่กับวันที่ไม่ดีได้ด้วยทัศนคติที่ดีเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมเข้าไปเกี่ยวพันก็เพราะว่ามีพี่ตากล้องคนหนึ่งที่เขารับงานฟรีแลนซ์แบบเป็นเจ้าประจำของที่บริษัทเราเลยและเขาคนนี้ก็เคยผ่านประสบการณ์วิ่งหนีผีมาแล้วใน EP ที่57พลายน้ำซึ่งผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อพี่เข้ามาตั้งแต่ไหนแล้วครับเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าถ้าใครได้เจอเรื่องแบบนั้นก็คงจะไม่รับงานบริษัทคือไม่มาทำงานกับเราแล้วล่ะแต่ว่าผมคิดผิดพี่เขายังคงรับงานบริษัทเราอย่างต่อเนื่องเพราะว่าพี่เขาเป็นคนที่ชอบเรื่องราวที่ลึกลับแบบหาคำตอบไม่ได้เพราะว่างานหลักของพี่เขาทำรายการโทรทัศน์ที่ออกอากาศทุกอาทิตย์เลยเป็นรายการที่เกี่ยวกับเรื่องของความสามารถที่แบบตลกหรือว่าเป็นแบบที่เห็นแล้วต้องอึ้งกันหรือเรื่องราวที่เป็นแบบลึกลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีแฟนๆเขียนจดหมายมาบอกแล้วทีมงานก็จะทำการคัดกรองเรื่องราวต่างๆนำมาเสนอแก่ท่านผู้ชมพี่เขาชื่อพี่โอ๊ตวันนั้นพี่โอ๊ตมาคุยกับผมแบบตัวต่อตัวกันเลยคือขอให้ผมเปิดห้องประชุมเล็กกันเลยทีเดียวและยังขอให้ผมไม่ให้มีใครเข้ามาด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องเก็บไว้เป็นความลับขั้นสูงสุดเลยพอปิดประตูห้องสนิทเสร็จเรียบร้อยผมก็หันกลับไปที่พี่โอ๊ตหัวใจจะวายเมื่อเห็นพี่โอ๊ตเขาถอดเสื้อคลุมสีดำออกและกำลังเตรียมจะถอดกางเกงยีนออกให้เหลือแต่เพียงบ็อกเซอร์ตัวเดียวว่างั้นเถอะนี่พี่เขาคิดว่าจะมาพรากพรหมจรรย์ผมในห้องประชุมเล็กกันเลยเหรอเนี่ยไม่ได้นะจะมาอีโรติกกันตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องนี้ได้ยังไงมันไม่ได้เห็นหน้าตาผมอย่างเงี้ยผมก็เลือกนะพี่โอ๊ตคงเห็นผมตกใจช็อกยืนอยู่นี่ที่หน้าประตูพี่โอ๊ตก็เลยรีบพูดออกมาเลยว่าไม่ใช่อย่างที่คิดนะแล้วก็รีบเอาซองสีน้ำตาลขนาดใหญ่เลยให้ผมดูโดยที่ภายในนั้นมันบรรจุฟิล์มเอ็กซเรย์ขนาดใหญ่จำนวนหลายใบซึ่งในแต่ละใบมันเป็นภาพการเอ็กซเรย์ที่แขนทั้งสองข้างแล้วก็ขาทั้งสองข้างด้วยคือขาเนี่ยมันยาวไปจนถึงหน้าแข้งเลยแล้วผมก็ได้เห็นสิ่งผิดปกติอย่างหนึ่งมันเห็นเลยว่ามันมีตะปูตัวเล็กๆขนาดยาวสักเซนหนึ่งมั้งปรากฏอยู่ที่บริเวณต้นแขนใกล้กับหัวไหล่ประมาณสัก 4-5 ตัวคือเห็นทั้งสองข้างทั้งซ้ายแล้วก็ขวาด้วยแล้วก็ที่ต้นขาก็มีที่น่องก็อีกเยอะแล้วก็มีแบบเนี้ยทั้งสองข้างเลยอันนี้เป็นการช็อกครั้งที่2แล้วพี่โอ๊ตก็พูดว่าเนี่ยเป็นครั้งที่3แล้วนะพร้อมกับโชว์รอยแผลที่พี่โอ๊ตเขาให้คุณหมอที่โรงพยาบาลช่วยเอาออกให้คือทำอย่างเงี้ยไปแล้ว2 ครั้งซึ่งคุณหมอก็ยังงงพี่โอ๊ตก็งงว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่เหมือนกับว่าพี่โอ๊ตเขาจะรู้ถึงสาเหตุแต่เขาไม่กล้าบอกคุณหมอจนมันเกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่3พี่โอ๊ตก็เลยมั่นใจว่ามันต้องไม่ใช่อาการเจ็บป่วยแบบเป็นโรคแน่ๆมันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันลึกลับที่เรามองไม่เห็นพอพูดถึงตรงเนี้ยพี่โอ๊ตก็เลยนึกถึงผมขึ้นมาได้แล้วก็เลยมาหาผมจากนั้นก็เล่าเรื่องราวให้ผมฟังตอนที่ไปถ่ายรายการตามปกตินั่นแหละครับพี่วิทย์โปรดิวเซอร์พินิจผู้ดำเนินรายการก็ไปด้วยคือตอนแรกพี่โอ๊ตเขาถ่ายในสตูดิโอมันตามปกติแหละเป็นการสัมภาษณ์พูดคุยกันก่อนที่จะไปยังสถานที่จริงแต่ในครั้งเนี้ยคุยไปคุยมาแล้วแขกรับเชิญที่ส่งจดหมายมาหาต้องการให้รายการนำเรื่องเขาไปออกอากาศพร้อมกับขอความช่วยเหลือด้วยและเขาคนนั้นก็ชื่อพี่ป้อมอาชีพเป็นลูกจ้างเรือประมงเขาขอให้รายการมาถ่ายทำเรื่องราวแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราประหลาดใจมากๆคือเขาขอให้เราพาเขาไปโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาอาการประหลาดเหล่านี้ที่เกิดขึ้นกับตัวเขาครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วเขาก็จำไม่ได้แล้วรู้เพียงแต่ว่าพี่เขาไปที่เรากำลังจะไปกันแบบเดือนเว้นเดือนกันเลยทีเดียวพี่วิทย์โปรดิวเซอร์ก็เลยตัดสินใจพาพี่ป้อมไปหาหมอโดยที่พี่ป้อม
ให้พี่โอ๊ตถ่ายภาพไว้ตลอดเวลาตั้งแต่ออกจากสตูจนไปถึงโรงพยาบาลตอนหมอตรวจตอนถ่ายเอ็กซเรย์ตอนหมอสรุปผลการรักษาแต่ที่เด็ดคือตอนที่หมอกำลังทำการรักษาแล้วทุกคนก็เห็นเลยว่าสิ่งนั้นน่ะมันคืออะไรเรื่องมันมีอยู่ว่าพี่ป้อมเขาเขียนจดหมายมาบอกที่รายการว่าตัวเขาเองมีอาการแปลกประหลาดมากคืออยู่ๆพี่เขาก็จะเจ็บที่แขนแล้วก็ขาโดยที่ไม่รู้สาเหตุแต่ว่าก่อนหน้าที่จะมีอาการนั้นน่ะพี่ป้อมเขาฝันว่ามีผีมาหาเขาเป็นผีที่จมน้ำตายแล้วก็เป็นผู้ชายสภาพศพคือมันเปื่อยมันยุ่ยไปทั้งร่างเลยที่บ้านของพี่ป้อมบ้านหลังเนี่ยเขาอยู่มาตั้งแต่เด็กๆเป็นบ้านของพ่อกับแม่แล้วก็ปลูกเอาไว้ริมคลองน้ำก่อยที่ไหลออกไปยังทะเลผีตัวนั้นมายืนอยู่ที่ท่าน้ำหน้าบ้านไม่ได้พูดอะไรหรือทำอะไรเลยแต่มายืนเฉยๆแล้วร่างนั้นก็หายไปพี่ป้อมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับคือคิดว่าแค่เป็นผีมาขอส่วนบุญแต่หลังจากนั้นก็เริ่มสังเกตว่าตัวเองมีอาการเจ็บตามแขนและก็ขาทั้งสองข้างเจ็บจนแทบจะเดินไม่ได้แล้วป้าหนูครับป้าหนูเป็นคนที่รู้จักกันก็เป็นแบบเครือญาติกันนั่นแหละมาเห็นเข้าก็เลยสั่งให้ลูกหลานที่ป้ามาหิ้วพี่ป้อมไปหาหมอผีที่ป้าเคยไปรักษากับเขามาแล้วและก็เป็นหมอผีที่มีคนนับถือมากในพื้นที่นั้นด้วยซึ่งคนแถวนั้นเรียกหมอคนนั้นว่าหมอลีเขาเป็นชาวพม่านะครับเปิดสำนักแถวนั้นได้ประมาณสัก 5-6 ปีแล้วล่ะพอหมอลีเขาเห็นคนแบบพี่ป้อมเข้ามาหมอลีเขาก็เลยหยุดกระทำการพิธีต่างๆที่ทำอยู่แล้วก็รีบเดินเข้ามาพี่ป้อมจากนั้นก็ใช้มือขวาจับที่ข้อเท้าของพี่ป้อมและพี่ป้อมก็บอกว่าความรู้สึกมันเหมือนโดนไฟดูดแล้วความเจ็บปวดก็หายแบบปลิดทิ้งพี่ป้อมสามารถจะเดินได้แบบปกติโดยที่ไม่มีอาการเจ็บปวดหลงเหลืออยู่เลยแม้สักนิดเดียวตอนนั้นไม่ใช่แต่ตัวของพี่ป้อมแต่ผู้คนที่มาหาหมอลีอยู่เต็มสำนักเลยทุกคนต่างเชื่อกันแบบสนิทใจว่าหมอลีนั่นแหละคือของจริงตัวจริงแต่ว่าพอผ่านไปเดือนกว่าพี่ป้อมก็กลับไปมีอาการเหมือนเดิมตอนกลับไปหาหมออีกครั้งและอาการต่างๆมันก็หายไปอีกคือเป็นอย่างเงี้ยปีกว่าแล้วที่พี่ป้อมบอกว่ามันรู้สึกแปลกๆเขาเห็นท่าจะไม่ดีแหละก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลให้หมอเขาตรวจดูให้หน่อยปรากฏว่าหมอก็ยังหาสาเหตุไม่เจอแล้วหมอก็เลยพาพี่ป้อมไปเอ็กซเรย์ความจริงถึงได้ปรากฏว่ามีตะปูตัวเล็กๆอยู่หลาย10ตัวเลยคืออยู่ที่ชั้นผิวหนังแท้นะครับมันเต็มไปหมดทั้งแขนทั้งขาทั้งสองข้างเลยหมอต้องใช้มีดใช้ปลายมีดกรีดเบาๆตรงที่ตะปูฝังอยู่แล้วค่อยๆคีบตะปูเหล่านั้นออกมาพี่ป้อมบอกว่ารวมๆกันแล้วน่าจะมันเต็มกำมือนะแต่ว่านั่นไม่ใช่จุดที่ทำให้เขาเขียนจดหมายมาอันที่เป็นประเด็นก็คือว่าแผลจากการกรีดเอาตะปูครั้งที่แล้วออกยังไม่ทันหายเลยพี่ป้อมก็เริ่มมีอาการแบบเดิมอีกก็เลยอยากให้รายการมาถ่ายทำแล้วก็ช่วยเหลือแบบหาทางออกสิว่าพี่ป้อมควรทำอย่างไรคือพี่โอ๊ตเขาบอกว่าวันรุ่งขึ้นเราก็เดินทางไปที่สำนักเลยสำนักของหมอลีนั่นแหละซึ่งทีมงานได้โทรไปนัดเอาไว้แล้วและก็ได้แจ้งชื่อพร้อมกับรายละเอียดต่างๆเรียบร้อยพอถึงชะอำพี่ป้อมเขาก็นำทางไปยังสำนักของหมอลีโดยที่เราต้องนั่งเรือแล้วก็ล่องไปตามเส้นทางคลองน้ำกร่อยที่ไหลผ่านสำนักของหมอลีซึ่งไกลพอสมควรใช้ระยะเวลาประมาณ30นาทีโดยที่ทั้งสองข้างทางมันมีแต่ต้นโกงกลางกับต้นจากเห็นบ้านคนบ้างมันก็มีนะแต่ว่ามันห่างเป็นระยะและพี่โอ๊ตบอกว่าตอนนั่งเรือไปนั้นพี่โอ๊ตเขามั่นใจเลยว่าเขาเห็นหัวคนอันนี้เป็นชายนะครับคือมันมีแต่หัวอย่างเดียวที่มันถูกกดให้จมอยู่ในกองโคลนริมฝั่งที่เขามั่นใจว่าเป็นหัวคนก็เพราะว่าหัวนั้นมันลืมตามองมาที่เรือของพี่โอ๊ตคือพี่เขาเห็นในกล้องถ่ายวิดีโอที่พี่เขาบันทึกภาพตลอดการเดินทางไปในครั้งนั้นเห็นเลยว่าหัวของชายคนนั้นหันมองตามเรือของพี่โอ๊ตไปคือแพนจากขวาไปซ้ายเหมือนกับว่าหัวนั้นมันมีชีวิตและพี่วิทย์โปรดิวเซอร์ของเราคือตอนที่เรือข
เข้าเทียบท่าหน้าบ้านของหมอลีแล้วก็มีฟองน้ำขนาดใหญ่พอสมควรผุดขึ้นมาซึ่งพี่วิทย์ก็ไม่ได้สนใจอะไรพอลุกขึ้นเพื่อจะก้าวเท้าขึ้นไปบนท่ามันก็มีเสียงเหมือนกับอะไรมันลอยมากระทบที่กาบเรือฝั่งที่พี่วิทย์เขานั่งอยู่แหละตามปกติคนเราก็จะก้มหน้าไปมองมันเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วภาพที่เห็นเป็นภาพของหญิงที่จมน้ำตายแล้วลอยขึ้นมาสภาพอืดมานานมากๆเลยผิวเป็นสีม่วงคล้ำคือนอนคว่ำแล้วก็ลอยขึ้นมาทำเอาพี่วิทย์เขาสะดุ้งเกือบจะตกเรือกันเลยแต่พอทุกคนมาดูแล้วก็มาหากันมันเหมือนกับว่าไม่มีอะไรทั้งนั้นแล้วหมอลีก็เดินลงมาต้อนรับคณะของเราจนถึงท่าน้ำกันเลยทีเดียวรูปร่างของหมอลีเขาเป็นชายนะครับร่างเล็กผิวดำคือโกนหัวแบบผ่าเลยแล้วก็สักที่ตัวแบบว่าสักจนไม่มีที่จะสักแล้วทีมงานของเราก็ตั้งกล้องถ่ายทำการพูดคุยกับหมอลีในครั้งนั้นได้ใจความว่าคนส่วนมากที่ป่วยก็จะมาหาหมอลีด้วยอาการแบบเดียวกันทั้งนั้นก็เป็นอย่างที่พี่ป้อมเป็นนั่นแหละจะเป็นมากเป็นน้อยมันก็แล้วแต่กรรมของแต่ละคนแต่ว่าการที่เอาของออกไปแล้วนั่นมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ได้เป็นอีกอันนี้หมอลีตอบไม่ได้แต่คอยช่วยกันไปไม่คิดเงินแต่ว่าใครอยากทำบุญอะไรยังไงก็แล้วแต่ความศรัทธาแต่ว่าภาพที่เห็นกันก็คือว่าที่สำนักของหมอลีมีของขลังทุกอย่างให้เลือกสรรครบวงจรกันเลยทีเดียวซึ่งมันดูแล้วมันขัดอารมณ์ของเด็กวัดที่ก้นกุฏิอย่างพี่โอ๊ตเป็นอย่างมากเพราะไม่เชื่อในสิ่งที่หมอลีเป็นคนพูดแต่ที่ดูแล้วเห็นแล้วว่าดูแล้วมันงมงายแบบขาดสติและพี่โอ๊ตก็ได้มีโอกาสคุยกับหมอลีแบบว่าเป็นการส่วนตัวหลังจากที่บันทึกเทปรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่โอ๊ตถามว่าเครื่องรางของขลังที่ขายอยู่ทั้งหมดมันช่วยให้คนหายเจ็บป่วยให้หายขาดได้เลยไหมหมอลีนิ่งไปแป๊บหนึ่งก่อนจะตอบพี่โอ๊ตว่าก็ได้นะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับกรรมของแต่ละคนจากนั้นพี่โอ๊ตกับทีมงานก็กลับส่วนพี่ป้อมพอให้หมอลีทำให้ก็หายเจ็บหายปวดในทันทีคือเรื่องนี้มันแปลกตรงที่มันมีตะปูขนาดเล็กๆจำนวนมากเข้าไปอยู่ในร่างกายเราได้ยังไงพี่โอ๊ตยังเล่าต่ออีกว่าพอตอนตัดต่อเสร็จคือเช็คทุกอย่างเรียบร้อยในขณะที่ดูเทปรายการเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าเตรียมจะออกอากาศอยู่นั้นก็มีเสียงร้องกรี๊ดแบบดังขึ้นมาพร้อมกับเสียงวิ่งมาจากทางบันไดเป็นเสียงของเหล่าน้องผู้หญิงที่ทำงานในสตูนั่นแหละกำลังวิ่งขึ้นมาที่ห้องตัดต่อสภาพคือมันต้องวิ่งหนีผีมาแน่ๆแล้วน้องเขาก็เล่าด้วยแบบเสียงสั่นๆเลยแบบยังไม่หายตกใจคือว่าที่ด้านล่างสตูนั่นนะครับผมที่นั้นมันมีทั้งหมด3ชั้นพอไม่มีอัดรายการคือก็จะปิดไฟมืดมันก็น่ากลัวอยู่แล้วแต่ว่าประตูด้านหน้าทางเข้าของสตูดิโอมันเป็นประตูกระจกไฟด้านหน้าสตูเปิดสว่างตลอดเวลามันเลยทำให้เห็นว่ามีผีจำนวนมากที่ตายด้วยสภาพจมน้ำตายคือมันบวมขึ้นอืดกันทุกตัวแล้วก็ทั้งเปื่อยทั้งยุ่ยพร้อมกับว่ามันมีเมือกใสๆเหนียวๆชันโลมตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยมายืนออกันอยู่ที่หน้าสตูดิโอตั้งแต่ประตูกระจกยาวไปจนถึงหน้าประตูใหญ่ด้านนอกแล้วเด็กผู้ชายที่ขอให้พี่โอ๊ตมาช่วยดูเทปเพื่อเช็คความเรียบร้อยก็ลุกพูดไปที่หน้าต่างซึ่งมันก็เป็นหน้าต่างกระจกบานเลื่อนแล้วเสียงตกใจมันก็มาพร้อมกับคำอุทานว่าเฮียลั่นห้องกันเลยคือชายหนุ่มคนนั้นเห็นอย่างที่น้องผู้หญิงเรานั้นได้บอกเลยสรุปคือว่าคืนนั้นต้องอยู่ที่นั่นกันทั้งคืนทั้ง3คนเลยแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นภาพพวกนั้นอีกเลยนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ประหลาดมันกลับมาเกิดขึ้นกับพี่โอ๊ตคือพี่เขาเริ่มมีอาการปวดตามหัวไหล่ต้นแขนทั้ง2ข้างเลยแล้วมันก็ลามไปที่ต้นขาแล้วก็ลงไปที่น่องมันเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆจนพี่เขาต้องไปหาหมอแล้วก็มาหาผมถึงที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือตอนที่ผมนั่งฟังพี่เขาอยู่ผมเกิดความสงสัยแบบมากมายก่ายกองในหัวสมองผมเลยว่าตัวผมจะสามารถช่วยเหลือพี่เขาได้ยังไงบ้างและผมว่าคิดได้อย่างเดียวเลยนะว่างานเนี้ยคงต้องถึงมือวางอันดับ1ในใจผมตลอดกาลแน่ๆแล้วผมก็พาพี่โอ๊ตมาหาอาจารย์ที่บ้านวันนั้นเป็นวันที่แม่ไม่อยู่หลานก็ไม่มาเงียบทั้งบ้านเลยพอพี่โอ๊ตมาถึงก็เข้าไปกราบปู่ที่แท่นบูชาปู่
และจากนั้นพี่โอ๊ตก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งอย่างละเอียดเลยทีนี้พออาจารย์ฟังจบปุ๊บก็บอกให้ผมโทรหาศิษย์พี่ใหญ่พอโทรติดผมก็ส่งให้อาจารย์พูดคุยกันสักพักหนึ่งซึ่งอาจารย์นั้นลุกเดินออกไปคุยข้างนอกแล้วพอกลับมาก็บอกให้ผมโทรหาศิษย์พี่รองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เหมือนเดิมคือเดินออกไปคุยสายข้างนอกคิดได้อย่างเดียวเลยนะครับว่างานเนี่ยหนักแน่ๆมันต้องหนักกว่าที่ผมคิดเอาไว้แน่ๆจากนั้นอาจารย์ก็ขึ้นไปข้างบนไปเอากล่องเล็กๆที่มันอยู่ติดกับเสียนปู่อันเดิมลงมาให้พอพี่โอ๊ตเปิดดูสิ่งที่อยู่ข้างในก็คือเปลือกหอยแต่มันกาวมากแล้วถูกเชือกถักหุ้มเอาไว้แล้วก็ทำห่วงออกมาเหมือนกับว่าจะคล้องคลอได้สิ่งที่อาจารย์หยิบมาผมไม่รู้จักแต่พี่โอ๊ตรู้จักแล้วก็พูดขึ้นว่าเบี้ยแก้แล้วอาจารย์ก็หยิบเบี้ยแก้ออกมาพร้อมกับเล่าว่าการเจ็บป่วยของมนุษย์ตามปกติจะแบ่งออกเป็น2ประเภทคือการเจ็บป่วยจากโรคปัจจุบันและการเจ็บป่วยจากโรคจิตวิญญาณการเจ็บป่วยชนิดใดก็ย่อมต้องได้รับการแก้ไขโรคตามประเภทนั้นๆบางครั้งการเจ็บป่วยแบบไร้สาเหตุของโรคคือการเจ็บป่วยจากโรคทางจิตวิญญาณหรือภาษาชาวบ้านที่เรียกว่าลมเพลมพัดมันคืออะไรลมเพลมพัดเป็นคำที่เรียกในความหมายรวมซึ่งเกิดจากการที่ร่างกายของเราไปปะทะกับสิ่งไม่ดีพลังงานเสียพลังงานพูดสัมภเวสีทุกคนมีสิทธิ์ที่จะโดนลมเพลมพัดโดนอาถรรพ์คุณใส่ได้เช่นกันแต่การกระทำเช่นนั้นใช่ว่าจะโดนกันได้ง่ายๆทุกคนไปการประมาทของตัวเองคือสาเหตุหลักการต้องเสนียดของอาถรรพ์ได้เช่นเดินเฉียดไปเหยียบของเส้นไหว้ผีถมน้ำลายหรือสิ่งปฏิกูลลงบนพื้นที่มีพูดผีอยู่บริเวณนั้นหรือบริเวณที่มีอาถรรพ์คุณไสยแฝงอยู่เดินผ่านทางสามแพร่งทางฝังต่อในช่วงเวลาโพเพอัสดงแล้วสุดท้ายความแค้นส่วนตัวกับหมอหรือคนภายนอกที่ขอให้หมอทำของใส่ตัวผู้นั้นโดยอาศัยช่วงเวลาที่ดวงตกโชคไม่ดีหรือดาวเจ้าเรือนคนที่โดนอ่อนกำลังอาการเจ็บป่วยที่เกิดจากลมเพลลมพัดนั้นเช่นอ่อนแรงเพลียแบบไร้สาเหตุมึนหัวตลอดเวลาหรือมึนงงในบางช่วงเวลาซ้ำๆกันชอบเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวตื่นกลางดึกหลับไม่สนิทกระอักกระอ่วนกระวนกระวายในวันพระหรือวันโกนอาจจะมีอาการเหล่านี้ปรากฏให้เห็นชัดเจนขึ้นหรือว่าที่หนักๆเลยคือมีหนังวัวหรือหนังควายเข้าไปอยู่ในท้องแต่ที่หนักที่สุดคือมีตะปูจะเป็นตะปูตัวเล็กๆที่ใช้ตอกโลงศพเข้าไปอยู่ตามเนื้อตามตัวสร้างความเจ็บปวดอย่างมากเป็นระยะเบี้ยแก้มีอิทธิฤทธิ์ทางด้านการป้องกันคุณไสยมนต์ดำยาเสน่ห์กันเขี้ยวงาหรือแม้กระทั่งกันผีคำว่าเบี้ยแก้มาจากคำว่าเบี้ยแก้บนเนื่องจากใช้เป็นเงินบนบานสารกล่าวและเกิดสำเร็จผลความหมายจึงพ่วงการแก้ไขจากร้ายให้กลายเป็นดีจึงมีอานุภาพทางแก้ไขอาถรรพ์สิ่งที่จะให้โทษแน่นอนว่าหัวใจที่สำคัญก็คือทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองพี่โอ๊ตตาลุกวาวเลยไม่ได้เห็นเบี้ยแก้ส่วนผมไปเอาของมาเตรียมตัวให้กับพี่โอ๊ตแล้วทุกอย่างก็เรียบร้อยคือพี่โอ๊ตใส่ผ้าขาวม้าตัวเดียวนั่งบนเก้าอี้ในกะละมังขนาดใหญ่เลยข้างๆคือถังน้ำเปล่าขนาดใหญ่ที่มีน้ำฝนอันแสนสะอาดที่อาจารย์เขาเก็บเอาไว้ผสมหรือว่าเอาไว้ทำน้ำมนต์และอาจารย์ก็ตักน้ำมนต์จากโอ่งใบเล็กที่อยู่หน้าแท่นบูชาปู่ขันหนึ่งเอามาผสมกับน้ำฝนในถังใบใหญ่ใบนั้นแหละครับก่อนที่จะสาดใส่พี่โอ๊ตอาจารย์ให้พี่โอ๊ตถือเบี้ยแก้เอาไว้ถือเอาไว้ในมือบอกว่าให้กำเอาไว้อย่าปล่อยมือเด็ดขาดและอาจารย์ก็บอกให้ผมจุดธูป9 ดอกขอขมาพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางซึ่งตอนนั้นอาจารย์ก็ไล่พระเวทไปพร้อมๆกันพอไล่จบปุ๊บก็สาดน้ำมนต์ใส่พี่โอ๊ตแบบไม่ยั้งกันเลยพอสาดไปได้สัก3 ครั้งศิษย์พี่ใหญ่กับศิษย์พี่รองก็มาพร้อมกับหอบข้าวหอบของกันมาแบบว่าพลุงพลังเต็ม2 ไม้ 2 มือไปหมดแล้วอาจารย์ก็หยุดสาดน้ำมนต์เดินปรีเข้าไปหาศิษย์ทั้งสองพร้อมกับพูดขึ้นว่าได้ของมาครบไหมแต่ที่ผมเห็นนั้นมันไม่ใช่ดอกไม้หรือว่าเครื่องบูชาเลยมันคือ
บะหมี่แห้งเนื้อแดง3 ถุงขนมปังกิมไข่เต่า3 ถุงน้ำเต้าหู้2 ถุงนี่มันอะไรกันเนี่ยและอาจารย์ใครมาบอกผมว่ารดน้ำให้พี่เขาจนกว่าจะหมดถังนะแล้วศิษย์อาจารย์ทั้ง3ก็เดินเข้าไปในบ้านนั่งกินบะหมี่กันส่วนผมต้องคอยราดน้ำให้พี่โอ๊ตไปเรื่อยๆพี่โอ๊ตเขาบอกถึงความรู้สึกว่าตอนที่น้ำโดนล่างเขามันไม่ได้รู้สึกว่ามันร้อนนะครับหรือว่ามันเย็นอะไรเลยเขารู้สึกอย่างเดียวว่ามันฉ่ำเย็นสบายไปทั้งล่างเลยความเจ็บปวดมันลดลงอย่างชัดเจนถึงแม้ว่าตอนที่น้ำมนต์มันไหลลงไปในกระมังแล้วมันก็ยังคงเจ็บอยู่แต่ว่ามันก็ค่อยๆเจ็บน้อยลงไปเรื่อยๆก่อนที่น้ำในถังมันจะหมดเพียงเล็กน้อยแล้วก็อาจารย์กับศิษย์ทั้ง2กินกันอิ่มหนำสำราญแล้วอาจารย์ก็กวากมือเรียกให้ผมให้มาหน้าบ้านหน้าแท่นบูชาปู่แล้วก็เอาน้ำมนต์ผสมกับผงกำยานพร้อมกับทองพระเวทก่อนที่จะป้ายที่หน้าผากของผมตรงหว่างคิ้วครับแล้วก็ลากขึ้นไปถึงกระหม่อมเลยแล้วก็พูดขึ้นว่าคุ้มกันอาจารย์ด้วยนะเดี๋ยวจะท่องพระเวทกับศิษย์พี่ทั้ง2และผมก็ถามว่าลักยิ้มไปไหนล่ะครับอาจารย์ไม่คุ้มกันอาจารย์หรอและอาจารย์ก็ตอบผมว่าพักร้อนผีมีพักร้อนด้วยเหรออันนี้ผมงงอาจารย์ก็บอกว่าลักยิ้มไปวัดกับแม่วันนี้จะสวดมนต์ทำวัดเย็นที่วัดกันเขาอยากไปก็เลยให้เขาไปพักผ่อนบ้างส่วนผมก็เดินงงๆออกมานะคือไม่รู้ว่าจะคุ้มกันอาจารย์ยังไงพอเดินกลับไปหาพี่โอ๊ตช็อตแรกก็มาเลยคือมันมีซากศพที่นอนตายอยู่ที่ลานอาบน้ำมนต์เพียบไปหมดเลยน้ำมนต์ในกระมังที่ใช้ราดตัวพี่โอ๊ตตอนราดมันเป็นน้ำใสๆแต่ตอนเนี้ยในกระมังมันกลายเป็นน้ำแบบสีแดงคล้ำๆที่มันข้นแล้วก็เหนียวจะเรียกว่าดำปีเลยก็ได้นะช็อต1ช็อต2ผ่านไปแต่ช็อต3อันนี้หนักสุดคือน้ำมนต์ในถังมันกลับมาเต็มปรีเหมือนเดิมเหมือนไม่ได้เคยตักใช้เลยสักครั้งได้ยังไงนี่ผมเข้าไปหาอาจารย์แค่5 นาทีเองนะจากนั้นผมก็ต้องใช้เท้าขอโทษจริงๆเขี่ยแล้วก็แหวกทางเข้าไปราดน้ำมนต์ต่อพี่โอ๊ตรู้สึกแปลกๆที่เห็นผมเข้ามาอย่างยากลำบากแล้วก็ถามผมว่ามีอะไรหรือเปล่าทำไมเดินแปลกๆผมถึงได้เข้าใจว่าอาจารย์ได้ทำการเปิดเนตรผมให้ผมได้เห็นสิ่งเหล่านี้นี่เองเพื่อที่จะบอกอาจารย์ได้ทันเวลาถ้ามีใครมาทำร้ายหรือมาทำลายพิธีผมจำใจต้องเหยียบซากศพที่ขึ้นอืดจากการจมน้ำตายจำนวนมากพอสมควรกว่าจะไปถึงตรงนั้นได้พออาจารย์เริ่มสวดที่ผมรู้ก็เพราะว่าผมได้ยินเสียงพี่ใหญ่กับศิษย์พี่รองเริ่มท่องพระเวทไปได้สักครู่หนึ่งแล้วส่วนผมก็เริ่มแบบลาดน้ำมนต์ลงที่ตัวของพี่โอ๊ตต่อผมหันไปดูที่ธูป9 ดอกที่ปักอยู่ใต้ต้นไม้มันดูเหมือนว่าธูปมันยังเหลืออีกเยอะมากเลยนะและนี่ก็ผ่านไปนานแล้วนะและผมก็ตกใจสะดุ้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อผมได้ยินเสียงเปิดประตูบ้านพร้อมกับเสียงชายคนหนึ่งที่ตะโกนผมน่าจะเป็นตะโกนด่านะด้วยภาษาที่ผมไม่รู้จักแล้วก็รีดตรงเข้ามาเหมือนกับว่าจะมาเอาเรื่องผมก็เลยเดาเลยว่านั่นต้องเป็นหมอลีแน่ๆเลยหมอลีจอมขมังเวทที่พี่โอ๊ตเล่าให้ฟังแต่ดูเหมือนกับว่าพี่โอ๊ตจะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนั่งหลับตาทำสมาธิกำเบี้ยแก้เอาไว้แน่นตามคำสั่งของอาจารย์แล้วพอหมอลีเดินเข้ามาก็ยังคงพูดภาษาอะไรที่ผมฟังไม่ออกพร้อมกับว่าชี้มาทางพี่โอ๊ตกับผมที่ยืนอยู่แต่ผมยังคงไม่ลืมหน้าที่นะครับคือการลาดน้ำไปอย่างต่อเนื่องเลยแต่ที่ผิดสังเกตคือหมอลีมาแบบไม่ธรรมดาคือร่างของหมอลีมันดูเบลอแบบว่าเห็นไม่ชัดไม่เต็มร่างเหมือนกับว่าหมอลีเขาถอดกายหยาบมาแต่กายละเอียดและผมก็ได้ยินเสียงอันคุ้นเคยของผมพูดขึ้นว่ามึงมีเรื่องอะไรมากับกูนี่เด็กมันไม่รู้เรื่องอาจารย์เดินออกมาเปิดประตูหน้าบ้านพร้อมกับกวักมือเรียกให้ผมไปหาพอผมเข้าไปใกล้ๆอาจารย์อย่างแรกคือร่างของอาจารย์มันเรืองแสงแล้วผมก็รีบหันไปเห็นเลยว่าอาจารย์นั่งอยู่หน้าแท่นบูชาปู่แล้วท่าที่นั่งนั้นเหมือนกับว่าอาจารย์ถอดกายละเอียดออกมาเลยคือนั่งหลังตรงแต่คอพับไปด้านหน้าแล้วก็อาจารย์ก็อยู่นิ่งๆอย่างนั้นนี่อาจารย์ถอดกายละเอียดออกมาแล้วอาจารย์ก็บอกผมว่าเอาหมากมาให้กินหน่อยเอามา3 คำเลยนะผ
ผมรีบวิ่งเข้าไปในบ้านเพื่อจัดหาหมากมาให้อาจารย์พอหันกลับมาเห็นหมอลี่กำลังท่องคาถาแล้วก็มีกองทัพผีที่สภาพจมน้ำตายขึ้นอื่นเดินออกมาจากเงามืดผมรีบวิ่งไปหาอาจารย์เอาหมากไปให้อาจารย์รวบหมาก3 คำเข้าปากเคี้ยวกรุบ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 เลยเกลียดหมอนี่ที่ทำหน้าแบบเยาะเย้ยคือยิ้มที่มุมปากได้กวนพระบาทมากๆเลยแล้วฝูงผีก็กลูเข้ามาตอนนั้นผมสงสัยเหมือนกันว่าอาจารย์ไม่ได้ไล่พระเวทอะไรเพราะอาจารย์พ่นน้ำหมากกระจายออกไปตรงๆแต่สิ่งที่มันออกมานั้นมันไม่ใช่น้ำหมากแต่ว่ามันเป็นเปลวไฟที่พุ่งตรงออกไปถ้าใครนึกไม่ออกนะครับว่ามันเป็นยังไงเนี่ยให้ถึงตอนที่ไปดูโชว์กับวงไฟแล้วเขาอมน้ำมันก๊าซเอาไว้ในปากเขาเลยแล้วก็พ่นผ่านไฟที่กำลังลุกโชนอยู่ไฟมันกระจายออกมาอย่างนั้นเลยแค่ว่ามันนานกว่านั้นเยอะเลยไฟที่กระจายไปเผาร่างของผีพวกนั้นจนหมดบางตัวทนไม่ไหวก็สลายร่างหายกันไปหมดเหลือเพียงหมอลีอยู่เดียวดายตามลำพังแต่ว่าที่น่าหนักใจคือในมือขวาของหมอลีนั้นมีดาบเล่มใหญ่อยู่ในมือท่าทางให้ดูเกลี้ยกล่อมเต็มไปด้วยความโกรธแค้นตั้งท่าเหมือนจะวิ่งเข้ามาหาอาจารย์แต่ก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นอาจารย์เขาคายชานหมากใส่ในมือแล้วก็ดีดไปตรงเข้าที่หน้าหมอลีในวิธีนั้นเลยถึงแม้หมอลีจะใช้ดาบที่ถืออยู่ในมือฟันก้อนชานหมากให้ขาดเป็น2 ท่อนไปแล้วก็ตามโลกพระเวทของหมอลีเปล่งแสงสีแดงสว่างวาบขึ้นมาแต่ว่าเศษชานหมากก็ทะลุเข้าไปได้อย่างง่ายได้เข้าไปโดนที่ตาขวากับหน้าผากของหมอลีหมอผีคนดังที่มาในร่างกายละเอียดความแรงของเศษหมากไม่ได้แรงมากแต่หมอลีถึงกับหน้าหงายตัวลอยขึ้นแล้วก็หล่นลงมาคือล่วงลงมาที่พื้นอย่างแรงดังที่กวีนิรนามเคยกล่าวไว้ว่ากระบี่มิได้อยู่ที่ใจหากอยู่ถัดไปจากพังงาแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ยผมฟุ้งซ่านไปกันใหญ่แล้วและศิษย์พี่ใหญ่กับศิษย์พี่รองก็ออกมาจากบ้านมายืนดูที่ตรงประตูหน้าบ้านเลยแต่ดูเหมือนกับว่ามองไม่เห็นร่างกายละเอียดของอาจารย์และผมก็แน่ใจว่าไม่เห็นหมอลีแน่ๆและที่สำคัญคือเห็นผมด้วยหรือเปล่าเนี่ยทั้งคู่มองไปมองมารอบๆเหมือนกับว่าหาอะไรบางอย่างผมมารู้ในตอนหลังว่าศิษย์พี่ทั้งสองมองไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่หน้าบ้านโล่งๆได้ยินเสียงดังแบบว่ามันไม่แว่วไปช่วงๆก็เลยออกมาดูพอไม่เห็นอะไรก็เลยกลับเข้าไปที่เดิมท่องพระเวทต่อจนจบคือออกมาไม่ได้ช่วยอะไรเลยและเมื่อผมหันกลับไปที่หมอลีเห็นแล้วว่าหมอลีค่อยๆลุกขึ้นด้วยความเจ็บปวดและเห็นเลยว่าที่เบ้าตาขวาแตกเลือดไหลทะลักออกมาตรงขมับด้านซ้ายมันเหมือนกับโดนกระแทกด้วยของแข็งแตกออกแบบว่าเห็นผิวหนังถลอกที่มันเปิดออกจนเห็นกะโหลกเลยเห็นชัดๆเลยนะด้านหลังหัวก็แตกเพราะว่าล้มกระแทกพื้นเจ็บล้าวไปถึงไททอยแน่ๆพอหมอลีเห็นตัวเองบาดเจ็บก็ตกใจหวาดกลัวทำอะไรไม่ถูกแล้วคือร้องโวยวายเป็นเด็กๆเลยแล้วก็หันหลังกลับอย่างไวเลยเตรียมจะวิ่งหนีอาจารย์ก็เลยปล่อยไปเหมือนปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยหมาสักตัวหนึ่งพอร่างของหมอลีจางไปร่างกายละเอียดของอาจารย์ก็ค่อยๆสว่างแล้วก็หายไปผมได้แต่คิดว่าอาจารย์คงกลับเข้าไปในร่างแล้วล่ะเรียบร้อยแล้วงานเนี่ยจบผมก็กลับไปราดน้ำมนต์ที่พี่โอ๊คต่อจนหมดถังมันพร้อมกับธูปหมดดอกนะครับแล้วพี่โอ๊คเขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าตอนจังหวะนั้นแหละผมเดินเข้าไปหาอาจารย์เพราะว่าศิษย์พี่ใหญ่กับศิษย์พี่รองท่องพระเวทจบไปได้สักพักหนึ่งแล้วแต่อาจารย์ยังคงนั่งนิ่งไม่ไหวติงอยู่ที่เดิมเลยแล้วผมก็ค่อยคลานเข้าไปใกล้ๆตอนนั้นผมบอกแล้วว่าผมเห็นอาจารย์แล้วผมบอกแล้วว่าผมรู้สึกไม่ดีเลยบอกเลยว่าผมกลัวว่าจะเสียอาจารย์ไปเพราะกายละเอียดไม่เข้าล่างเพราะอาจารย์เคยบอกไว้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีอะไรหยุดมันได้กับการเกิดแก่เจ็บตายตัวอาจารย์เป็นเหมือนผ้าคีริ้วคือคอยเป็นผู้ยอมเสียสละให้ตนเองสกปรกเพื่อให้สิ่งอื่นสะอาดคือผมบอกแล้วว่าผมแทบจะกลั้นน้ำตาไม่ได้แต่เพราะความแน่ใจผมจับที่แขนของอาจารย์มันก็อุ่นๆคือเย็นๆอุ่นๆยังไงไม่รู้เลยผมก็เลยเขย่าแขนเบาๆพร้อมกับเรียกอาจารย์ในครั้งนั้นคือมันท่าไม่ดีแล้วอาจารย์ไม่ตอบสนองอะไรเลยผมบอกเลยว่าผมใจหายวูบเลยนี่ผมจะเสียอาจารย์ไปจริงๆเหรอแล้วผมก็ลองอีกครั้งคือสั่นแขนอย่างแรงพร้อมกับร้องเรียกอาจารย์เสียงลั่นเลยแล้วผมก็ได้รู้ความจริงเมื่อมันมีเสียงออกมาคือรู้แล้วและอาจารย์ก็หาวแบบอ้าปากสุดๆแบบจะงับหัวผมได้พร้อมกับลืมตาขึ้นมา
จากนั้นสิ่งที่ทำให้ผมได้รู้ว่าทำไมอาจารย์ถึงเป็นอย่างนี้ก็คือการเลวที่ไม่มีแต่กลิ่นบะหมี่เนื้อสรุปคืออาจารย์หลับจะไม่ให้หลับได้ยังไงล่ะครับบะหมี่แห้ง2ขนมปังกิมไข่เต่า1น้ำเต้าหู้หวานน้อยๆอีกถุงหนึ่งแล้วใครล่ะที่ออกไปจัดการกับหมอลีจอมขมังเวทคงไม่ต้องบอกนะครับเพราะคงรู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นปู่แน่ๆแต่ที่มันสำคัญมากกว่านั้นคืออาจารย์หันมาถามผมว่าเรียบร้อยแล้วเหรอผมบอกเรียบร้อยแล้วครับแล้วเมื่อกี้เนี่ยท่องบทอะไรไปล่ะอาจารย์จำไม่ได้ว่าท่องอะไรไป EP ที่87โดนของอีกสัก 2-3 อาทิตย์ต่อมานะครับอาจารย์ให้ผมเรียกพี่โอ๊ตให้มาหาอาจารย์อีกครั้งหนึ่งและเมื่อได้เจอหน้ากันคำแรกที่อาจารย์พูดก็คือว่าเบี้ยแก้ของฉันอยู่ไหนแล้วพี่โอ๊ตก็ทำหน้าแบบเจือนแบบแล้วก็แกะเบี้ยแก้ออกจากคอพร้อมกับพูดขึ้นว่าก็ผมนึกว่าอาจารย์ให้ผมเลยแล้วอาจารย์ก็ตอบกลับไปอย่างนิ่มๆว่าอันเนี้ยฉันคงให้ไม่ได้นะเพราะอาจารย์ฉันอะให้มาแล้วอาจารย์ฉันอะได้มาจากพระธุดงค์ที่บังเอิญไปเจอกันในป่าตอนเข้าไปหาว่านเอามาทำยาอาจารย์ให้ว่านที่หายากที่สุดให้พระรูปนั้นไปท่านก็ให้เบี้ยแก้อันนี้มาเข้าใจฉันนะพี่โอ๊ตก็ยกมือไหว้อาจารย์ทีหนึ่งบอกว่าเข้าใจครับแต่พี่โอ๊ตมีข่าวมาบอกว่าสำนักของหมอลีปิดไปแล้วเพราะหลังจากที่รายการได้ออนแอร์ไปตำรวจก็เข้าไปตรวจค้นคือจะเข้าไปจับนั่นแหละครับข้อหาที่ว่าหมอลีหลอกลวงประชาชนแต่ว่าพอไปถึงกับพบศพของหมอลีนอนตายอยู่หน้าแท่นบูชาตำรวจบอกว่าทำการชันสูตรแล้วภายในบอบช้ำมากถึงขั้นแหลกเหลวเลยเหมือนโดนคนลุมทำร้ายแต่สภาพภายนอกมันดูปกติมันไม่มีร่องรอยอะไรเลยมันไม่มีร่องรอยโดนทำร้ายแม้แต่น้อยและก็ไม่มีพยานหรือว่าหลักฐานอะไรเลยที่บอกว่าถูกคนทำร้ายและอาจารย์ก็พูดขึ้นว่าการสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นมันก็บาปอยู่แล้วแต่การสร้างความเดือดร้อนด้วยการใช้อวิชชามันเป็นบาปยิ่งหนักยิ่งสร้างกรรมเยอะกรรมยิ่งตามไวเพราะความแค้นความอาฆาตมันไม่มีวันจบสิ้นดังกวีนิรนามได้เคยกล่าวไว้ว่าสิ่งที่สูงที่สุดคือฟ้าแต่ว่าเหนือท้องฟ้ามันยังมีนกเหนือขนมครกยังมีอีกฝาคือผมบอกตรงๆนะว่าผมอยากเห็นหน้าไอ้คนที่พูดจริงๆเลยออคัสสตอรี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ